Fossils. Hello everyone. We're still in the Science and Technology unit. And today, we'll talk about fossils. Do you know what fossils are? Well, you will know a lot about them by the end of this lesson. So, let's get started. สวัสดีค่ะทุกคน เรายังคงอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่อง Science and Technology และสำหรับวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของฟอสซิลกันค่ะ ทุกคนรู้จักฟอสซิลกันไหมคะ แต่ถ้าไม่รู้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะต่อจากนี้เราจะได้ทำความรู้จักกับฟอสซิลกันมากขึ้นค่ะ First, let's start with the vocabulary section. ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาหลักของบทเรียนเรามาดูคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกันก่อนนะคะ และหากใครฟังไม่ทันหรือต้องการฟังซ้ำก็สามารถคลิกที่ไอคอนลำโพงได้ค่ะ A fossil. แปลว่าซากพืชหรือสัตว์จากดึกดำบรรพ์ An ammonite. แปลว่าเปลือกของหอยชนิดหนึ่งซึ่งสูญพันธุ์ไปแล้ว A trilobite. แปลว่าแมลงทะเลชนิดหนึ่งซึ่งสูญพันธุ์ไปแล้ว A remain. แปลว่าสิ่งที่เหลืออยู่ An ancestor. แปลว่าบรรพบุรุษหรือรูปแบบเดิมของสิ่งมีชีวิต A skeleton. แปลว่าโครงร่างหรือโครงกระดูก Exist. แปลว่าคงอยู่หรือมีชีวิตอยู่ A paleontologist. แปลว่าผู้ที่ศึกษาเกี่ยวกับซากดึกดำบรรพ์ Petrify. แปลว่ากลายเป็นหิน A mammoth. แปลว่าสัตว์ขนาดใหญ่คล้ายช้างซึ่งสูญพันธุ์ไปแล้ว An amber. แปลว่าอำพันธ์ A footprint. แปลว่ารอยเท้า A coprolite. แปลว่ามูลสัตว์โบราณ Let's read a passage about fossils. หลังจากได้เห็นคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องในบทเรียนนี้ไปแล้ว ต่อไปเรามาอ่านบทความเกี่ยวกับฟอสซิลกันนะคะ ให้ทุกคนพยายามอ่านแล้วจับใจความให้ได้มากที่สุดเพื่อนำไปตอบคำถามค่ะ และหากใครต้องการฟังเสียงก็สามารถคลิกที่รูปลำโพงได้ค่ะ Fossil. The basics. Fossils are the remains of once living animals or plants. People have been finding fossils in rocks for thousands of years, but until quite recently, they did not understand what they were. Today, we accept that the fossils are evidence of ancestors of the animals and plants that are alive today. What can fossils tell us? Once people began to know that some fossils look like living animals and plants, they gradually began to understand what they were. They realized they were actually the ancestors of today's plants and animals.
While we can easily identify some fossils, many fossils represent animals that no longer exist on Earth. We only know about extinct groups like dinosaurs, ammonites, and trilobites through fossils. Different types of fossils. When most people think of fossils, they think of dinosaur skeletons and large bones, but there are many different types of fossils to be found. Paleontologists, people who study fossils, divide them into two major types, body fossils and trace fossils. The first type is body fossils. They are the fossilized remains of an animal or plant, like bones, shells, and leaves. For example, dinosaur skeletons, mammoths caught in ice, or insects trapped in amber. The second type is trace fossils, which record the activity of an animal. These include footprints, trackways, and coprolites. Next, it's time to meet Sister Athena. What good English tips does she have for us today? ถึงเวลาพบกับพี่อาทินาแล้วค่ะ วันนี้เรามาดูสิว่าพี่อาทินาจะมาพูดเรื่องอะไร ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูด้วยกันเลยค่ะ Hello everybody! Did you enjoy what you have learned so far about fossils? สวัสดีค่ะ วันนี้น้องๆสนุกกับความรู้เรื่องฟอสซิลจากบทความที่ได้อ่านไปไหมคะ และสำหรับช่วง Learning Time ในวันนี้พี่อาทินาจะช่วยทบทวนคำศัพท์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องฟอสซิลให้ค่ะ ก่อนอื่นมาเริ่มจากสัตว์สิ่งที่มีชีวิตที่สูญพันธุ์ไปแล้วนะคะเริ่มจาก an ammonite คือเปลือกของหอยชนิดหนึ่ง a trilobite คือแมลงทะเลชนิดหนึ่ง a mammoth คือสัตว์ขนาดใหญ่ลักษณะคล้ายช้างมีขนยาวซึ่งทั้งนี้ ammonite trilobite และ mammoth ได้สูญพันธุ์ไปตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์แล้วค่ะต่อไปเป็นคำศัพท์ของสิ่งที่เราสามารถนำมาศึกษาเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตยุคดึกดำบรรพ์ได้ค่ะลองดูกันเลยนะคะ a skeleton คือโครงร่างหรือโครงกระดูกเช่น dinosaur skeletons ซึ่งก็คือโครงกระดูกไดโนเสาร์ค่ะ a footprint คือรอยเท้าและ coprolite คือมูลสัตว์โบราณและสุดท้ายผู้ที่ศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับฟอสซิลและนำความรู้มาเผยแพร่กับพวกเรานั้นเรียกว่า an paleontologist แต่พี่อาทิน่ามีเกร็ดความรู้จะเพิ่มเติมให้ค่ะสำหรับใครที่ชอบหรือสนใจเกี่ยวกับซากดึกดำบรรพ์เราสามารถศึกษาเรื่องเหล่านี้ได้จากวิชาที่เรียกว่า paleontology หรือบรรพชีวินวิทยาซึ่งเป็นวิชาที่ศึกษาลักษณะรูปร่างลักษณะความเป็นอยู่และการวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตโดยอาศัยข้อมูลหรือร่องรอยต่างๆของสัตว์และพืชนั้นๆทั้งนี้ paleontology จะเป็นแขนงหนึ่งของวิชาธรณีวิทยาหรือ geology Next is speaking time. Please listen to the sentences and repeat carefully. ต่อไปเป็น
Now we've come to the last section of our lesson. Let's do an exercise together. You have gained a lot of knowledge about fossils in this lesson. Share the information with your friends, and they will think you are very clever. Remember to practice speaking English every day too. ทุกคนได้เรียนรู้และฝึกทักษะต่างๆไปมากมายเลยนะคะ หวังว่าความรู้ในวันนี้จะเป็นความรู้ใหม่ของหลายๆคน และหากใครสนใจอยากจะศึกษาเกี่ยวกับฟอสซิลเพิ่มเติมก็สามารถค้นคว้าได้จากหนังสือในห้องสมุดหรือเว็บไซต์ต่างๆในอินเทอร์เน็ตค่ะ ตอนนี้เวลาของเราหมดลงอีกแล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปนะคะ Goodbye and have a nice day